น้องนาน่าเล่าเรื่องพายุปลาบึกให้คุณแม่ฟังหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงค่ะมันอะถ้าฝนตกแรงใช่ไหมคะ มันจะมา มันก็จะเป็นปลาบึกแล้วมันจะตัวใหญ่เหมือนปลาหมึกค่ะ แล้วเป็นยังไงต่อลูกแต่มันตัวใหญ่กว่าปลาหมึกนะค่ะค่ะมันตัวใหญ่ริมนูนอะมันจะมาประเทศไทยก่อนแล้วก็ไปประเทศจีนแล้วก็ไปประเทศญี่ปุ่นด้วยถ้าเราอะก็ต้องเตรียมไฟมาเราก็คือมันจะปลาค่ะแล้วมันมาแล้วมันจะเป็นยังไงลูกมันจะเราต้องขี่รถไปค่ะค่ะมันจะทำให้บ้านเราเป็นยังไงลูกค่ะบ้านพังค่ะบ้านพังเหรอคะค่ะแล้วเราจะได้ไปสร้างที่ไหนอะคะแม่โอ้เราต้องหลบอยู่ไหนดีอะรู้แล้วต้องไปประเทศจีนไงถ้าเวลามันอยู่แล้วใช่ไหมเราก็กลับมาบ้านเราถ้ามันมาอีกเราก็จะไปที่เดิมอ๋อเหรอคะแล้วก็เตรียมไฟด้วยค่ะเตรียมอะไรอีกคะให้เตรียมไฟแล้วเตรียมอะไรอีกคะเตรียมไฟแล้วก็เตรียมที่จุดไฟเตรียมสีดำๆไปด้วยค่ะถ้าเราไม่เตรียมไฟเราก็เตรียมที่นอนไปด้วยค่ะเอาไปนอนที่ข้างในมันเหรอคะแล้วเราก็จุดไฟโรยอย่าเพิ่งปูที่นอนละกันค่ะต้องเอาที่นอนไปเด็ดขาดนะหนูลืมไปต้องจุดไฟในปากมันก่อนแล้วหนูก็จะบอกว่าหยุดแล้วมันก็จะกลัวไฟเพราะว่าปลาอื่นๆมันจะกลัวไฟค่ะหนูดูในทีวีแล้วดูในเรื่องพินอคคิโกะค่ะมันถือปลามันลงไปแล้วก็เอาไม้มาด้วยแล้วก็ไปจุดในปากมันเขาไม่เอาที่นอนไปด้วยค่ะแล้วก็บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะให้ระวังด้วยทีเนี้ยระวังด้วยนะคะถ้าไม่ระวังนี่นะคะถูกกินค่ะมันจะเป็นตัวใหญ่เท่าบ้าน